มันขายดีเกินคาดจากตอนเนี้ยเราจะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะอยู่ที่เดือนละ 5-6,000 ซองเลยนะคะซึ่งผลตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยสวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะเป็นคุณครูค่ะทำเป็นอาชีพหลักนะคะพอเรามีลูกค่าใช้จ่ายเราก็เลยเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยอยากหารายได้เสริมค่ะก็มีน้องนะคะเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ชิมเราก็ลองชิมดูผลปรากฏว่ามันอร่อยมากเลยอร่อยแบบไม่น่าเชื่อเลยเราก็เลยมีความคิดว่าเราอยากเอาก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยมาขายออนไลน์ดูแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในการขายออนไลน์เลย